ดีครับ
ดีพยายามแล้วเกือบรอไปพุ่นเลยไปลางต้นต้นไม้ว่างไงเรื่องประเทศยากเรื่องเกินตะเกาเด็กถึงงานแล้ววะ
แล้วพวกตะเกาแล้วเอาของเนี่ย ไปวะไปวะหนีพอดีแล้วมึงต้องดึงแล้วมั้ง แอบอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เกียร์ว่างเลยเนี่ย บอลเอียงมาไงถอยไปก่อนพอ ผมลุกคุกคานโอ้ขอบคุณครับ จะตกแล้วนะ จะตกแล้วเราหลังอ่ะ โอ้ โอ้แรงดีว่ะ ขี่ไหลๆมาเลย ไม่ติดหรอก
ามเลนเลยโอ้เจ็บป่ะเอียงมาซ้ายอย่าหาเจ็บขาเหยียบยืนดีๆถึงเลยซอกขึ้นเลยกะให้มันวิ่งขึ้นตามลายซอกขึ้นนะเนี่ยพยายามลดขวาไว้
ลูกพ่อ สุดยอดน้ำโดยนะ เฮ้ชั่วรันเหรอเทียบเกิน ตายจากวิ่งตามมัน